อ้ยมดเยอะจังข้างหน้าปะรับตรงน้ำไม่ได้รับตรงน้ำไม่ได้รับตรงน้ำมืดจังเลยเล่นน้ำไหมนะไม่อยากให้มันเป็นเร็วกว่านี้จังแตงโมเล่นน้ำกันใครลงไปเอาหินลงเช็ดอาชีพอ่ะอาชีพ
โอ้ถ่ายเอางามๆนะถ่ายเอางามๆถ่ายงามๆถ่ายงาม พอเลยแค่นี้แหละ